น้ามีอ่ะที่หน้ามีนี่มากกว่าอาจารย์มีเหล็กมากกว่าแล้วเล่นพูดแล้วพอผมก็ไปท่านยังไม่ดังเลยพ่อผมมาหน้ามีพ่อมุ้ยแต่ฮะพ่อมันยังไม่มีเลยเหรียญนารายณ์สมคุตอาจารย์แอดวัตรีบอลดังอยู่นะโคตรพลังนารายณ์สมคุตสิบปุ่นบ้านจันทร์ก็เป็นพระครูสมุทรอวยพรใครให้อะไรมาเอาเก็บหมดแล้ว ใช่กันให้มาแล้วเก็บไป โดยผลก็คัดเอาไปเป็นชิ้นๆแล้วกันจุดประสงค์อยากเหมาก็ได้แล้วแต่เลยน้อยหรือเปล่าเลย โอ้แล้วแต่พี่เลยพี่ พวกไงก็ได้เอาอะไรก็ได้ พี่ต้องตีราคาเลยแบบนี้ก็จะหาให้พี่ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้